ดี๋ยวจะพาเดินชมบริเวณรอบตัวบ้านในช่วงเวลาที่มีหิมะตกหนักนะครับที่เมืองนิชิวากิ ถ้าช่วงบ่ายมีแดดออกมาเนี่ยอุณหภูมิก็จะอบอุ่นเร็วมาก จากนั้นก็จะไม่เหลือหิมะให้เราได้ดูอีกนะฮะเช้านี้ที่จังหวัดโอซาก้าหิมะตกเยอะมากนะครับตอนนี้ผมกำลังขับรถไปที่จังหวัดเฮียวโกะคาดว่าถ้าเข้าเขตจังหวัดเฮียวโกะหิมะก็น่าจะตกเยอะกว่านี้นะครับซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ไม่ปกติของจังหวัดโอซาก้านะครับเพราะว่าจังหวัดโอซาก้านั้นหิมะตกน้อยมากนะครับถึงแทบจะไม่ตกเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ตกลงมาเยอะมากนะครับก็ถือว่าเป็นสภาพอากาศที่ไม่ปกติสำหรับชาวเมืองโอซาก้านะครับสวัสดีครับผมทักจากทักสตอรี่นะครับตอนนี้ผมกำลังขับรถไปที่บ้านของผมในจังหวัดเฮียวโกะนะครับวันนี้ผมจะต้องใช้เส้นทางนะครับเส้นทางที่ไม่ใช่เป็นเส้นทางด่วนนะครับเราจะต้องขับเส้นทางปกติที่ไม่ต้องเสียค่าทางด่วนเพราะว่าบนทางด่วนเขาปิดทำการเพราะว่าหิมะถล่มเขตคันไซนะครับดังนั้นวันนี้การเดินทางของผมจึงค่อนข้างจะล่าช้านะครับเพราะว่าจะต้องขับบนถนนทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ทางด่วนและตอนนี้หิมะก็ตกค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะครับดังนั้นการขับรถจึงไม่สามารถเร่งสปีดได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าครับดูครับนี่คือความหนักหน่วงของหิมะนะครับที่ตกวันนี้แทบจะมองไม่เห็นเส้นทางด้านหน้าเลยนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในการใช้รถใช้ถนนที่นี่นะครับก็ตัดสินใจเดินทางมาแล้วก็ต้องเดินหน้าต่อไปนะครับถึงแม้ว่าหิมะจะตกก็ต้องใช้ความระมัดระวังให้มากกว่าที่เคยเป็นนะครับตอนนี้ตกมาเยอะมากนะครับจุดเริ่มต้นของการเดินทางมาซื้อบ้านที่เมืองนิชิวากิจังหวัดเฮลโกะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะมาซื้อที่นี่เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมพยายามเดินทางไปแถวจังหวัดนารานะครับเพื่อค้นหาบ้านเก่ามือสองหรือว่าอากิยะบ้านร้างต่างๆตามจังหวัดนาราหลังจากที่ผมได้เดินทางไปค้นหาแล้วก็พบว่าที่จังหวัดนารานั้นมีบ้านร้างราคาถูกค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าปัญหาคือบ้านแต่ละหลังที่ผมเดินทางไปดูเนี่ยอยู่ในหุบเขาอยู่ในป่าอยู่ในดอยอยู่ในซอกดอยซึ่งมันห่างไกลความเจริญการเดินทางเข้าไปถึงนั้นค่อนข้างจะยากและที่สำคัญบ้านแต่ละหลังแทบจะไม่มีที่จอดรถหรือว่าบางหลังก็ไม่มีทางรถเข้าไปนะต้องเดินเท้าเข้าไปอย่างเดียวดังนั้นการไปค้นหาบ้านร้างหรือว่าอากิยะของผมในโซนจังหวัดนาราเนี่ยต้องถูกยกเลิกไปแล้วก็มาโฟกัสแถวจังหวัดเกียวโตเฮลโกะนะครับสุดท้ายเหมือนโชคชะตานำพาผมก็มาเจอบ้านที่จังหวัดเฮลโกะเจอทั้งหมด5หลังนะครับเดินทางไปดูก็มีหลังที่สวยๆหลายหลังนะครับแต่ทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้หลักๆเลยก็คือเขามีพื้นที่เยอะกว่าบ้านหลังอื่นแล้วก็มีโซนพื้นที่โรงงานให้ผมสามารถทำยิมมวยไทยก็ได้เป็นคาเฟ่ส่วนตัวก็ได้นะครับหรือว่าเอาไว้ทำกิจกรรมในร่มร่วมกับน้องๆครูมวยซึ่ง
ดูแล้วก็เป็นบ้านในฝันของผมเลยทีเดียวนะเพราะว่าเขามีบ้านอยู่2 หลังแล้วก็รูปทรงเนี่ยโดนใจถูกใจผมด้วยนะครับบวกกับพื้นที่ใหญ่โตดังนั้นการตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้จึงเป็นเรื่องง่ายสำหรับผมนะครับก่อนที่จะเข้าไปรีโนเวทบ้านนะครับต้องแวะซื้อเสบียงก่อนนะตอนนี้ที่ร้าน Max Value ก็เต็มไปด้วยหิมะนะครับหิมะตกเยอะมากนะวันนี้ตลอดเส้นทางการเดินทางจากจังหวัดโอซาก้าก็มีหิมะตกเยอะมากนะครับวันนี้ที่จังหวัดโอซาก้าก็มีหิมะตกถึง 95% นะครับมาที่นิชิวากิซึ่งอากาศหนาวกว่าโอซาก้านะครับก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้เต็มไปด้วยหิมะนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้ขอตัวเข้าไปซื้อของที่ Max Value ก่อนนะครับสำหรับการรีโนเวทบ้านหลังนี้ผมเดินทางมาไกลแล้วนะครับพอจากจุดเริ่มต้นที่ผมได้ลงมือทำการรีโนเวทบ้านหลังนี้สำหรับ EP แรกจนถึง EP ปัจจุบันเนี่ยท่านที่ติดตามรับชมเนี่ยคงเห็นความยากลำบากแล้วก็ความโหดของหน้างานนะครับเพราะว่าเป็นบ้านร้างที่ถูกทิ้งร้างมากว่า20 ปีนะครับทีแรกผมเข้าใจว่าบ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างเป็นเวลาทั้งหมด10 ปีอะไรประมาณนั้นพอเข้าไปสอบถามคนที่อยู่แถวนั้นจริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าน่าจะร่วม20 ปีนะครับก็เป็นอะไรที่แจ็คพอตแตก แต่ก็ซื้อมาละสิ่งเดียวที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดใช่ไหมครับอีกไม่นานครับหลังจากนี้ไปก็ต้องใช้เงินค่อนข้างจะเยอะในการเริ่มรีโนเวทนะครับเพราะว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับเพื่อเข้ามาปรับปรุงภายในตัวบ้านนะครับหลังจากที่ผมต่อสู้กับหญ้าฆ่ากับมดมาเกือบจะเป็นปีนะครับตอนนี้ก็จะได้ย้ายโซนเข้าไปสู่ภายในตัวบ้านนะครับส่วนรอบๆบริเวณตัวบ้านก็น่าจะอีกสัก EP 2 EP ก็น่าจะสิ้นสุดนะครับสำหรับการปรับพื้นที่รอบบริเวณตัวบ้านของบ้านหลังนี้ที่มีอายุมากกว่า100 ปีนะครับวันนี้หิมะตกหนักกว่าครั้งที่แล้วนะครับดูจากสภาพการหน้ารถน้องมิเนียนของผมนะครับถูกหิมะปกคลุมไปแล้วนะครับและตอนนี้โซนด้านหน้าบ้านของผมหลังคาก็ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับวันนี้เป็นวันที่อากาศหนาวมากนะครับอุณหภูมิตอนนี้ติด-5 องศานะครับและหิมะก็ตกหนักมาน่าจะทั้งคืนนะครับคราวที่แล้วว่าตกเยอะแล้วครั้งนี้ตกเยอะกว่านะครับก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำงานได้หรือเปล่า ต้องดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ทีมช่างจากเกียวโตยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับคาดว่าโซนจังหวัดเกียวโตหิมะก็น่าจะตกหนักมากกว่าที่จังหวัดเฮียวโกะนะครับโซนนิชิวากินะครับเมืองนิชิวากิก็เป้าหมายของเราวันนี้ก็จะเคลียร์พื้นดินตรงโซนหน้าบ้านนะครับตรงโรงงานแล้วก็หน้าบ้านแล้วก็จะทำแปลงผักนะครับเป้าหมายของเราวันนี้ต้องการปิดจ็อบนะครับแต่ดูจากสถานการณ์แล้ว ไม่น่าจะปิดจ็อบได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรอนายช่างจากจังหวัดเกียวโตเดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์หน้างานกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวจะพาเดินชมบริเวณรอบตัวบ้านในช่วงเวลาที่มีหิมะตกหนักนะครับที่เมืองนิชิวากินี่คือด้านหน้าบ้านของผมนะครับ ตอนนี้หลังคาก็ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับ ปีนี้สภาพอากาศหนาวจัดนะครับที่ประเทศญี่ปุ่น โดยเฉพาะโซนฮอกไกโดเนี่ยดูจากข่าวทางทีวีรายงานว่าหิมะสูงถึง180 เซนนะครับ ถือว่าสูงมากนะหิมะตกสะสมครับ แต่ที่นิชิวากิคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าช่วงบ่ายมีแดดออกมาเนี่ยอุณหภูมิก็จะอบอุ่นเร็วมาก จากนั้นก็จะไม่เหลือหิมะให้เราได้ดูอีกนะฮะก็จะได้ดูเฉพาะช่วงเวลานี้ช่วงที่เขากำลังตกแล้วก็อุณหภูมิยังไม่สูงนะครับยังติด-5นะครับแต่สภาพอากาศที่นิชิวากิเนี่ยอุณหภูมิสูงค่อนข้างเร็วนะครับถ้ามีแสงแดดส่องลงมาเนี่ยก็จะทะยานขึ้นไป2-3 องศาเลยหลังจากนั้นก็หิมะก็จะละลายนะครับด้านหน้าก็เป็นบ้านเก่าโบราณนะครับอายุมากกว่า100 ปีแน่นอนครับสำหรับหลังนี้นะฮะคนที่อยู่อาศัยก็เป็นผู้สูงอายุชาวญี่ปุ่นนะครับอายุ95 ปีนะครับปีนี้น่าจะ96ละเพราะว่าคุยกับเขาปีที่แล้วเขาบอกว่าอายุ95นะครับปีนี้ก็น่าจะ96อาศัยอยู่คนเดียวนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ขับรถเองได้ด้วยนะครับนี่คือรถของคุณตานะครับนี่คือถนนหลังบ้านของผมนะครับประตูหลังบ้านนะครับคราวที่แล้วว่าตกเยอะนะครั้งนี้คือตกเยอะกว่าแล้วก็ตกหนักด้วยนะครับขับรถตลอดการเดินทางนี่คือเจอแต่หิมะนะครับตั้งแต่จังหวัดโอซาก้าเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นวันที่หนาวเย็นนะครับนี่คือความสวยงามทางธรรมชาติที่มาพร้อมกับความหนาวเย็นนะครับดูหิมะเกาะตามกิ่งไม้ใบไม้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับราวกับว่าเขากำลังผลิดอกเบ่งบานเป็นดอกสีขาวนะครับสวยงามนะครับนี่ด้านหลังโรงงานนะครับสภาพหลังโรงงานก็ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะครับตอนนี้อากาศที่หนาวเย็นมีผลต่อการทำงานของพวกเราเป็นอย่างมากดังนั้นการทำงานในช่วงฤดูหนาวจึงเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับเป็นช่วงเวลาที่เราไม่สามารถทำงานได้เสร็จตามเป้าหมายที่วางไว้คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่โดยเฉพาะชาวชนบทในพื้นที่ที่มีหิมะตกเขาก็จะไม่มีกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงฤดูหนาวผู้คนส่วนใหญ่ก็จะอาศัยอยู่แต่ภายในตัวบ้านแล้วใช้ชีวิตอยู่อย่างเงียบสงบนะครับดังนั้นฤดูหนาวจึงเป็นฤดูที่มีความเศร้าปนอยู่แต่สำหรับชาวญี่ปุ่นแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เขาได้พักผ่อนนะครับเป็นช่วงเวลาที่เขาได้พักผ่อนจากการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาเพื่อเพิ่มพลังเติมพลังให้ร่างกายก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิฤดูแห่งการเพาะปลูกอีกครั้งหนึ่งผมมีความฝันว่าสักวันหนึ่งผมอยากจะนั่งอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็
นั่งมองออกมานอกหน้าต่างนั่งดูหิมะกำลังตกพร้อมกับจิบชาร้อนๆนะครับนี่คือบรรยากาศในฝันของผมเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตอนที่เราอยู่ประเทศไทยประเทศเราไม่มีหิมะใช่ไหมครับเวลาเราดูหนังซีรีส์เนี่ยโอ้โหเห็นหิมะตกลงมาแล้วเรารู้สึกว่าสักวันหนึ่งอยากจะเอาตัวเองไปอยู่จุดนั้นอยากไปนั่งชมหิมะตกอยากจะเดินตากหิมะอยากจะไปเล่นหิมะใช่ไหมครับแล้ววันนี้ความฝันทั้งหมดของผมก็เป็นจริงพอได้สัมผัสจริงๆก็ดีนะครับในแง่ของความสุขที่เราอยากเจอหิมะแต่สำหรับคนที่ต้องอาศัยอยู่กับหิมะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันลำบากจริงๆและตอนนี้ผมก็ประสบพบเจอกับความยากลำบากนะครับเพราะว่าการทำงานนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบากในช่วงเวลาที่หิมะตกและอุณหภูมิติดลบแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ผมจะได้ใช้โอกาสนี้พิสูจน์ตัวเองนะครับว่าร่างกายของผมนั้นยังมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะทนกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นและก็ทำงานท่ามกลางหิมะตกผมทักจากทักสตอรี่ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ Came home from the holiday, came home from the office, came home and slept all day, so I could stay up later. Around midnight, I put on a jacket and laced my Adidas and went outside just to breathe in the air. That's when the fireworks lit up the air. You were climbing the stairs, you were lighting a flare. I ran down to greet you, and that's when you told me you found us a place of our own. So we climbed in my Volvo and found a samosa. You turned the dial so we sing all the way there and look at the houses